แล้ววิ่งหนีอะไรวิ่งหนีขึ้นนี่ถ่ายสวยด้วยอะไรครับอืมนี่เลยหาเปิดไฟที่สวยที่สุดฮอดปากเมงตอนเช้านะคะโอ้โหน้ำลดแล้วเจ้าเอาทะเลสวยๆมาฝากคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ